สวัสดีค่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันนะคะ EP 2นะคะทุกคนกับการกู้รถบังเบิร์ดนะคะอะไรนั่นติดโอ้รถไม่แรงเลยจะมาทางไหนระวังตูชนนะไปเลยเอาไม่ได้ลองจิ้มทางดูเมื่อกี้โอ้โหปุ้งกีหายเลยนู่นตรงนั้นนะคะน่วมเลยมันไม่ขึ้นเปลี่ยนนะคะเปลี่ยนเป็นเดี๋ยวเอาแมคโครไปยกหน้าแล้วเดี๋ยวให้รถไถดันตูดนะหรือเปล่าน้าเดาเอานะ เห็นยางมาทางนี้คิดว่าแม่นเลยแมคโครมาดึงข้างหน้านะคะทุกคนเอาคือจะดึงไปเลยใช่ไหมนู่นรถไถตอนแรกป้าก็ว่าอย่างนั้นแหละว่าให้รถไถดันตูดนะคะอันนี้เดี๋ยวเราเอาแมคโครดึงเลยรอบนี้น่าจะขึ้นนะคะทุกคนโอเคขึ้นแล้วเดี๋ยวอย่าพึ่งนะคะเดี๋ยวให้แมคโครขยับอ๋อขึ้นได้แล้วนะทุกคนน้ำเละเลยเป็นน้ำเลยขี้โคลน
ต่อขึ้นไปต่อดีไซน์ดูนะคะโอ้โหคือน่าจะเป็นน้ำเลยอ่ะคือตรงนี้เป็นน้ำเลยนะคะทุกคนข้างล่างอ่ะชน น้ำไหลออกเลยดูเห็นไหมนู่นฝั่งนู้นอะน้ำหยุดเลยมีช่วงตรงนี้นะคะแล้วก็ถัดไปอีกนิดหนึ่งแต่ตรงนั้นไม่หนักเท่าไหร่ตรงนี้เนี่ยหนักเละเป็นโครนเลยนะคะตรงนี้ก็น่วมแข็งอยู่นะข้างล่างกดไม่ลงแล้วแข็งเลยใช่ไหม แข็งอยู่ค่ะค่ะตอนนี้เราก็ขุดออกแล้วนะคะที่เหลือก็คือเราต้องไปหาเอาดินมาใส่มากรุบตรงนี้นะคะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะคลิปหน้าบ๊ายบายค่ะทุกคน